คุณผู้ชมเคยเชื่อไหมคะว่าลายมะลายมีไว้พรางตัวหนีสิงโต เชื่อสิครับก็เรียนมาแบบนั้นเป๊ะๆขาวดำตัดกันอยู่รวมกันเป็นฝูง สิงโตตาลายกะระยะผิดจบข่าว ฟังดูสมเหตุสมผลเนอะแต่คุณผู้ชมคะ ถ้า Zero to Know บอกว่า สิงโตอ่านมองลายของมะลายไม่เห็นเลยด้วยซ้ำล่ะคะ ฮะ เดี๋ยวนะ ไม่เห็นได้ไงครับ ลายชัดขนาดนั้นเลย ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมารื้อความเชื่อเก่าแก่ทิ้งเลย เพราะลายขาวดำนี้ไม่ได้มีไว้สู้กับเจ้าป่า แต่มีไว้สู้กับนักล่าตัวจิ๋วที่บินได้ต่างหาก โห พีคเลยครับ งั้นไปดูกันว่าความลับของบาร์โค้ดเดินได้นี่คืออะไรกันแน่ โอเค ขอเริ่มจากสิ่งที่อยู่ในหัวเราก่อนนะครับ ทฤษฎีพลางตัวหรือ camouflage เนี่ย พอเอาวิทยาศาสตร์ไปส่องจริงๆ มันเริ่มพังเหมือนตึกโดนปลวกกินเลยครับ เห็นภาพมากค่ะ คือมีงานวิจัยที่เขาจำลองสายตาของสิงโตและไฮยีน่าออกมาดูจริงๆเลยนะคะ ผลคือในระยะที่สิงโตจะตัดสินใจล่า คือช่วงกลางวันไม่เกิน 50 เมตร หรือช่วงโพเพลสัก 30 เมตร สิงโตเห็นม้าลายเป็นแค่ก้อนสีเทาทึบๆ เท่านั้นเองค่ะ จริงเหรอครับ คือไม่ได้เห็นเป็นเส้นขาวดำชัดๆเลยใช่ไหม ไม่เลยค่ะ ลายมันเบลอรวมกันหมด ยิ่งถ้าไกลกว่านั้นคือกลืนไปกับทุ่งหญ้าเลย และไอ้ที่บอกว่าลายชัดๆ สิงโตตาลายแหละครับ มันจะเริ่มเห็นลายชัดจริงๆ ก็ตอนเข้ามาใกล้มากๆ ระยะประชิดแล้วค่ะ ซึ่งระยะนั้นน่ะ คือระยะเสร็จโจรแล้วใช่ไหมครับ สิงโตกระโจนใส่แล้วไม่ต้องคลังตัวแล้ว ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นทฤษฎีที่บอกว่าลายช่วยพรางตัวหรือ motion dazzle ที่ทำให้กะระยะพลาด ผลทดลองกับมนุษย์และสัตว์นักล่าบอกว่าไม่ได้ผลอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ เอาล่ะ ถ้าตัดสิงโตทิ้ง คำถามคือม้าลายจะลงทุนวิวัฒนาการลายพร้อยขนาดนี้มาสู้กับใครล่ะครับ เฉลยเลยค่ะ ศัตรูตัวจริงคือแมลงวันดูดเลือด พวกเหลือบ horse flies แล้วก็แมลงวันเซสซี่ค่ะ เดี๋ยวนะครับ แค่แมลงวันเนี่ยนะ ถึงกับต้องสร้างลายมาสู้เลยเหรอ อย่าดูถูกมันเชียวนะคะ ในแอฟริกาพวกนี้คือนักฆ่าเลยนะ มันนำโรคร้ายแรงมาก แล้วก็ที่สำคัญ ปากมันเจาะเจ็บเหมือนเข็มเลย อ๋อมีหน้าล่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าแมลงร้ายขนาดนี้ ทีนี้ความพีคมันอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชม ม้าลายมันจะป้องกันยังไงล่ะครับ ใช่ไหมคะ ลายขาวดำพวกนี้มันทำงานอันยังไงเนี่ย มันไล่แมลงด้วยพลังจิตเหรอคะ เกือบจะพลังจิตแล้วล่ะ แต่จริงๆ มันเจ๋งกว่านั้นอีกครับ เล่ามาสิคะ อยากรู้แล้ว งานวิจัยของคุณทิมแคโรกับทีมงานนี่แหละ เขาค้นพบว่าลายม้าลายทำงานเหมือนระบบการลงจอด หรือ anti landing system ครับ anti landing คือยังไงคะ คือแมลงพวกนี้บินหาเหยื่อจากระยะไกลได้ปกติครับ แต่พอเข้าระยะประชิดจะแลนดิ้งเกาะผิว ลายขาวดำที่ตัดกันฉับๆ เนี่ย มันทำให้ระบบนำรองของแมลงรวนเลยครับ อ้าว อารมณ์เหมือนตาลายเลยเหรอคะ ก็พอจะว่าได้นะ พอเข้าระยะประชิดจะลงจอด ลายขาวดำคอนทราสต์จัดๆทำให้ระบบกะระยะตอนแตะผิวรวนครับ จะเรียก aperture effect ก็ได้ในบางกรอบอธิบาย แต่ภาพรวมที่งานวิจัยเห็นตรงกันคือ มันลงจอดยากขึ้น ไม่บินเกินเป้าก็ชนแล้วเด้งออกไปครับ สุดยอดเลยค่ะ เหมือนเครื่องบินที่ GPS พังตอนจะแตะรันเวย์เลยนะ ใจเลยครับ แล้วก็มีตัวเลขยืนยันด้วยนะ การทดลองเอาเสื้อลายม้าลายไปคลุมตัวม้า พบว่าลดการลงจอดของแมลงได้ถึง 92% เลยล่ะ 92%โอ้โห บริษัทขายยากันยุงต้องร้องไห้แล้วนะตัวเลขนี้ค่ะ จริงด้วยครับ สรุปคือธรรมชาติสร้างลายนี้มา ไม่ใช่เพื่อให้สิงโตงง แต่เพื่อให้แมลงเกาะไม่ได้นั่นเองครับ ฟังดู make sense มากค่ะ แต่ขอถามแทรกนิดนึงนะคะ ในเอกสารมีการพูดถึงเรื่องสีผิวด้วย ตกลงม้าลายคือ ตัวขาวลายดำหรือตัวดำลายขาวคะ คำถามโลกแตกเลยครับ ถ้าพูดแบบสั้นๆ ที่คนมักจะสรุปกันคือ พื้นฐานสีผิวหรือขนเป็นโทนเข้ม และมีส่วนที่ไม่สร้างเม็ดสีเลยกลายเป็นแถบขาวครับ อ้าว นึกว่าม้าขาวโดนพ่นสเปรย์สีดำซะอีกค่ะ กลับกันเลยครับ คือพื้นฐานเป็นสีดำเม็ดสีเมลานินนั่นแหละ แต่พอมันโตขึ้นจะมียีนตัวหนึ่งชื่อว่า ALX3 อ่านว่า ALX3 ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ปิดไฟครับ สวิตช์ปิดไฟเหรอคะ ใช่ครับ หลักฐานจากงานด้านพันธุศาสตร์ในสัตว์บางชนิดที่มีลายบางชนิด ชี้ว่ายีนอย่าง ALX3 สามารถไปกดเส้นทางการสร้างเม็ดสีทำให้เกิดแถบสีอ่อนสลับเข้มได้ เลยถูกใช้เป็นโมเดลอธิบายการเกิดลายแบบนี้ด้วยครับ ว้าว ธรรมชาติล้ำมากเลยค่ะ คือเปิดดำปิดขาวสลับกันจนได้ลายที่แม่นยำขนาดนี้ เห็นไหมครับ
เรื่องที่ดูเหมือนง่ายๆ อย่างลายม้าลาย จริงๆ แล้วซ่อนสงครามทางวิวัฒนาการไว้นับล้านปี สงครามระหว่างสัตว์กีบกับแมลงตัวจิ๋ว จริงด้วยค่ะ แล้วที่น่าห่วงคือถ้าม้าลายถูกคุกคามจนประชากรน้อยลง เกิดการผสมเลือดชิด ลายพวกนี้อาจจะเพี้ยนหรือจางลง ซึ่งนั่นหมายถึงเกราะป้องกันโรคของพวกมันก็จะพังลงไปด้วยค่ะ ครั้งหน้าที่ไปสวนสัตว์ มองม้าลายแล้วลองนึกถึงระบบการลงจอดสุดล้ำนี่ดูนะครับ ใครเคยเข้าใจผิดเรื่องสิงโตมาตลอด คอมเมนต์สารภาพบาปกันมาได้เลยครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระ เปิดมุมมองแบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป